ประชาชนคนรักษาครับให้คุณไปตามปกติดีกว่านะครับอย่ากดดันเราเลยนะครับเราก็รักษาที่บ้านรักษาที่นี่นั่นเองครับไม่มีอะไรแล้วก็ไม่คิดถึงในลูกหลานด้วยสบายอันนี้แน่นอนนะแน่นอนถ้าอยู่ที่บ้านอะไรก็แล้วแต่คือหัวข้อเป็นวิธีตัวก็เป็นที่ดีครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพย์สินไม่ใช่ทรัพย์สินของตำรวจคนใดคนหนึ่งเป็นทรัพย์สินของประชาชนนะครับเป็นทรัพย์สินของทุกคนอ๋อที่เมื่อวานที่ประชุมกันก่อนอยากให้มาข่าวเข้าไปการมาไปวัดนะไปรับอาสาสวัสดีค่ะคุณกำลังอยู่กับทีมสถานีข่าว24 ชั่วโมงกับชั่วโมงข่าวในเวลา 21 นาฬิกานะคะตลอดทั้งวันในวันนี้ค่ะสถานีข่าวของเราได้รับสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มมวลชนประชาชนเพื่อ